พี่รักตายเลยพี่ส่งโจรและน้องจะชอบไหมพี่ไม่ปีนหน้าต่างหรอกน้องไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตะโกนเพราะว่าพี่จะไม่ทำอะไรพี่แค่อยากจะบอกรักน้องว่าพี่รักน้องมากมายน้องอะเซ็กซี่น้องอะน่ารักแต่ติดทิปพี่นั่นไม่กล้าทักน้องอะสวยเกินที่พี่จะเอื้อมทักไปจีบเลยดีกว่าไม่อยากใช้มือเพราะเริ่มเมื่อยน้องอะสวยเกิน